โอ้ลงเนาะ ถ้าเป็นร่องนี่มันก็จะมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะหมุน ของน้องคุณยายเนาะอยู่ทุกคนตรงนี้เลยเดียวมันขยับใหม่เนาะขยายอยู่ตรงไหนลบเอาชีวิตไปก่อนนะลบจะเกิดมันไปไหน แล้วแกไม่มาวะกูระเบื่อมาแนวนี้อีกเนี่ยไม่มีบอกมึงบอกเลยไม่มี เป็น ผม แนวเลย ไม่ยอดว่าสายทั้งโคราชที่โดนนะพี่มีไหม มาเป็นสายเลยจากด้านนี้แล้วก็ไป โคราชยังไม่มีหรอพอ นี่ดีคนไม่เป็นอะไรนะเนี่ยนะ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ โอเค หมุน พี่ ขาดเลยนะครับ ครับ เมื่อกี้ที่ดูต้นมะม่วงกะล่อนนะครับไม่มี เนี่ยไม่มีใครนั่นน่ะสิมันเห็นแล้วขน อันไหนไปก่อนเอาไหนไปก่อนหรือไม่เกี่ยวนะ วัดที่กำแพงก็ พับ เขาอยู่แต่นี่ล้มลงหมดลูกที่ล้มก่อนมันลั่นลงแล้วไม่ใช่มัน ไฟมันสายไฟมัน ไฟมันช็อตเหรอ ไฟมันช็อตขาดแล้วมันเด้งกลับคืน ท่านปภทางเทศบาลต้องให้เขาตัด ให้เป็นประตูบ้าน ถึงแล้วอ่ะ ปิดแล้วครับปิดแล้วปิดแล้ว เด็ด เขาเช่ากี่ปีแล้วเนี่ยป้ายนี้ 10 ปี